สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่รายการบอสถ่ายอะไร EP นี้เรามาอยู่กันที่สวนของเราเพราะว่า EP เนี้ยมีผู้สนับสนุนเว้ยเฮ้ยงงดิงงรายการบอสถ่ายอะไรมีผู้สนับสนุนได้ไงเปิดมาหนึ่ง EP จริงๆผู้สนับสนุนเราอ่ะเขาไม่ใช่สินค้าอะไรหรอกคือที่มันน่าสนใจเพราะว่าผู้สนับสนุนเราเขาเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับสิ่งนี้ครับอธิบายก่อนว่าสิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้เป็นนวัตกรรมที่ผมเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้ก่อนถ่ายทำประมาณ3 ชั่วโมงผมนั่งออกเหล็กนั่งอะไรอยู่ปัญหาตอนแรกคือว่าไอ้ถังเนี้ยด้วยความที่มันเล็กใช่ไหมแล้วเราอยากจะเผาเพื่อเอาขี้เถ้ามาใช้ในสวนแต่ว่าในขณะที่มันร้อนอยู่เนี่ยเราไม่รู้จะเขี่ยขี้เถ้าออกมายังไงปัญหาที่2ก็คือพอเวลาตอนจุดไฟหรือว่าเราอยากเร่งไฟแรงๆอ่ะเราไม่อยากใช้มือพัดเราก็เลยติดพัดลมซึ่งพัดลมเราเคยทำมาแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่าหมาน้อยทำพังเมื่อวานบอกเขาทำไม ก็เลยเอาโบเวอร์อันเก่าบวกกับกล่องเหล็กใต้ดินอันเก่าแล้วก็บวกกับเตาเผาที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยรวมกันเกิดเป็นอินโนเวชันนี้สิ่งที่อินโนเวชันนี้มันทำงานได้ดีเพราะว่าผมใส่อันนี้เข้าไปเว้ยอันนี้มันเป็นตัวควบคุมกระแสไฟฟ้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบิดซ้ายสุดมันก็จะเป็น0 โวลต์นะครับมันก็จะไม่มีไฟฟ้าอะไรเลยแต่พอผมค่อยๆบิดเพิ่มเนี่ยมอเตอร์มันจะค่อยๆหมุนแรงขึ้นนี่มันก็เป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับไฟทำให้ไฟมันเผาอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นแต่ว่านะตอนนี้เราก็ยังไม่ได้อยากได้ไฟแรงอะไร เราปิดก่อนเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงเรื่องผู้สนับสนุนเราซึ่งเกี่ยวกับนวัตกรรมนี่แหละตอนกลางคลิปแล้วกันวันนี้เราจะมาเล่าไปปิ้งไป รายการใหม่ปะเนี่ยรายการเล่าไปปิ้งไป เป็นรายการใหม่นะครับเป็นรายการย่อยในรายการบอสไทยไลท์ทีชื่อว่ารายการเล่าไปปิ้งไปครับรายการเยอะว่ะ อย่าทำอินโทรไม่ใช่หรอถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ดีนะแต่นี่มานั่งผิงไฟกันหน้าร้อนเนี่ยเหงื่อแตกคือถ้าเกิดคุณไม่พูดเดี๋ยวคนดูเขาก็ไม่รู้หรอกเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้เฮ้ยนี่เราก็บรรยากาศเดี๋ยวว่าตาต่อนยอนอยู่ภาคเหนืออะไรอย่างงี้ไงโอเคงั้นระหว่างที่ผมป้ายนะครับผมจะให้คนที่ไม่ป้ายเริ่มเล่าก่อนแล้วกันอันนี้เป็นภาพที่ถ่ายได้ตอนไปเดินห้างหญ้าเทียมไม่มีวัชพืชไม่ต้องรดน้ำเขียวตลอดปีก็จริงนะก็ถูกของเขานะคือบางทีสมมติว่าคุณเอาหญ้าเทียมมาขายเฉยๆลูกค้าอาจจะแบบผมจะเอาหญ้าเทียมไปทำไมไงอันนี้เขาก็เอาเพนพอยต์มาใส่ด้วยไม่ต้องรดน้ำเฮ้ยจริงด้วยหญ้าที่บ้านต้องรดน้ำนี่หว่าเข้าใจไหมช่วงนี้ผมมีแต่คลิปพิมพ์3 มิติเต็มไปหมดเลยเอานี่แล้วกันเป็นรูปพิมพ์3 มิติแมวครับคือจริงๆแล้วผมไม่ได้พิมพ์แค่ตัวเดียวนะตอนนี้ถ้าเกิดไปดูบนโต๊ะทำงานจะเห็นแมวประมาณ49 ตัวแล้วตอนนี้59แล้วมั้งยังเยอะเป็นเพราะว่าเครื่องพิมพ์3 มิติอันเก่าเราก็พยายามจะซ่อมมันอยู่ซ่อมโดยการแบบเปลี่ยนอะไรนู้นทีอะไรนี้ทีให้มันพิมพ์ได้ถูกใจเราที่สุดแล้วผมก็ปริ้นแมวเนี่ยมาเพื่อจูนเครื่องปรินเตอร์นี่แหละก็ปริ้นเทสใช่จะ60 รอบแล้วฮะ ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จใครอยากรู้ว่าพี่บอสทุ่มเทกับเครื่องพิมพ์3 มิติขนาดไหนนะฮะมีภาพให้ดูคือเขากินนอนอยู่ตรงนี้เลยนอนเหรอนอนผมไปนอนทำอะไรตรงนั้นนะครับกูไม่จะไปรู้หรอก ผมยังจำไม่ได้เลยผมไปนอนตรงนั้นอันนี้สำหรับใครที่ยังไม่เห็นนะครับว่าโซล่าเซลล์ล่าสุดเราติดมาเยอะแค่ไหนคือตอนนี้เราติดเฟสเพิ่มละหมดไปเท่าไหร่อันเนี้ยอันนี้เหรอนี่น่าจะ2-3 แสนกี่ปีคืนทุนครับกี่ปี5 ถึง 7 ปีครับแล้วแต่ว่าแดดแรงไม่แรงวิดีโอนี้นะครับเป็นลิฟต์ที่ไม่ต้องใช้นิ้วกดปุ่มใช้เซ็นเซอร์เอาก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ผมกำลังทำให้ช่องเรานี่แหละผมก็ไปติดต่อบริษัทลิฟต์แล้วเขาก็โชว์ให้ดูว่าเขากำลังทำลิฟต์ที่ไม่ต้องเอานิ้วแตะปุ่มยังไงเพราะว่าลดการสัมผัสทุกอย่างเลยใช่เวลาผมกลับคอนโดที่มันระเบิดแล้วเนี่ยคุณอ่ะโอ้ชิคุณทำอะไรอ่ะทำป๊อปคอร์นคุณทำป๊อปคอร์นทำไมอ่ะขูดได้ปะวะน่าจะได้นะแต่บอกว่าที่คอนโดผมเวลาจะกดลิฟต์เขาจะเอาพลาสติกมาแปะตรงที่กดเพื่อไม่ให้แบบเชื้อโรคมันเข้าไปติดแต่อันนี้ก็คืออีกขั้นหนึ่งก็คือไม่แตะเลยเดี๋ยวผมขอไปเอาทิชชู่มาเช็ดกันเอาให้กล้องดูก่อนคุณโชว์เขาหน่อยคุณโชว์คนดูหน่อยว่าคุณทำข้าวโพดเก่งไม่เก่งก็เราก็มีพลาดกันบ้างแจกครับแจกนี่เป็นต้นไม้จากสวนเลยนะครับใช่นี่คือใบเคลชิวอ่ะนี่อีกหน่อยตั้งแคมป์แล้วก็เด็ดนู่นเด็ดนี่มากินใช่อีกหน่อยรอบตัวเราก็คือแบบมีของกินอ่ะทำสุกี้ไหมเอาหม้อสุกี้มาไว้แล้วก็เด็ดลงได้นะกินน้ำจิ้มสุกี้อันนี้เป็นอินโนเวชันที่ผมอยากนำเสนอวันนั้นไปเดินห้างเหมือนกันแล้วก็ให้ดูก่อนแล้วกันมีสิ่งที่เป็นอินโนเวชันในคลิปนี้อยู่
แล้วคนอื่นเขาจะหยิบตะกร้ายังไงอะเวลาคนเขาเก็บตะกร้าไง คุณไปขโมยเขาใช้ แล้วพนักงานคนนั้นเขาทำยังไง ขอโทษเขาด้วยถ้าเขาดูอยู่อะ ตอนนั้นรู้สึกเท่รู้สึก ปัญหาตอนนี้คืออะไร ของเยอะหนักเมื่อยเอาตะกร้าสวมชึบ เฮ้ยมันกลายเป็นรถเข็น เออ แล้วเขามีรถเข็นให้ทำไมไม่หยิบ ว่ะ โอเคก็ธีมวันนี้ในบอสถ่ายอะไรก็เป็นธีม Innovation เพราะว่าเรามีโครงการมาแนะนำครับ โครงการ Innovation บ้ากล้าคิดจากกระทรวงกิจการภายในประเทศและการสื่อสารของประเทศญี่ปุ่นนะครับ คุณเคยมีปัญหาไหมว่าคุณมีไอเดียอะไรเจ๋งๆอ่ะแล้วคุณอยากให้มันเกิดขึ้นมาเป็นสิ่งประดิษฐ์อ่ะมันจะมีที่ดีๆแบบนั้นไหมที่สามารถแลกไอเดียเป็นเงินได้เลยอ่ะ คือจะบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการของญี่ปุ่นใช่ไหม Innovation เนี่ย อืม เป็นคำอังกฤษ แต่คำว่า inno ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอักษรคันจิเนี่ยมันแปลว่าไอเดียแปลกแหวกแนว ถ้าใครที่มีไอเดียแล้วคุณอยากจะขายนะครับก็สมัครเข้าไปเลยกับโครงการ Innovation บ้ากล้าคิดเขารอซื้อไอเดียเจ๋งๆของคุณอยู่ โดยโครงการนี้นะครับสามารถส่งเข้าประกวดได้ทั้งหมด 2 สาขาด้วยกัน สาขาแรกเรียกว่า disruptive challenge ก็คือการส่งไอเดียเข้าไปให้กรรมการเลือกนะครับถ้ากรรมการเขาเลือกเนี่ยเขาก็จะให้เราส่งแผนงานว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้ไอเดียที่เราพูดเนี่ยมันสามารถกลายเป็นจริงได้ ถ้าเกิดกรรมการให้ผ่านเนี่ยคุณก็จะได้รับเงินทุนมาสนับสนุนต่อยอดโครงการให้เกิดขึ้นจริงได้ โดยแต่ละโครงการนะครับสามารถได้รับเงินทุนสูงสุดถึง3 ล้านเยนหรือว่าประมาณ1 ล้านบาท สมมติคุณเป็นแบบผมเงี้ยเป็นคนที่แบบเป็นเมคเกอร์คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราสามารถที่จะประดิษฐ์อะไรได้บ้างเรารู้ความสามารถของตัวเอง แต่ว่าตอนเนี้ยเราอาจจะติดที่เงินทุนอยู่ สมมติว่าผมคิดเครื่องอะไรเจ๋งๆออกมาได้ อย่างเช่น เครื่องสร้างกลิ่นตด disruptive เนี่ยคือมองเห็นว่ามันมีลู่ทางที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงได้เป็นนวัตกรรมใหม่ เอาง่ายๆเลยนะถ้าคุณคิดว่าคุณอยากทำอยากสร้างมันด้วยอ่ะคุณส่ง disruptive challenge เลย ส่วนแบบที่2นะครับคือ generation award เพียงแค่หยิบยกไอเดียปัญหาอะไรในชีวิตก็ได้นะครับที่เรารู้สึกว่าถ้ามันมีเทคโนโลยีอะไรสักอย่างที่มันแก้ปัญหาได้แล้วมันเกิดขึ้นจริงได้เนี่ยมันน่าจะดีนะเอาไอเดียนั้นน่ะมาบอกเล่าให้กรรมการฟังไม่ต้องเขียนแผนอะไรให้ยุ่งยากครับเท่านี้ก็มีสิทธิ์ได้รางวัลจากกรรมการซึ่งกรรมการเนี่ยก็เป็นพาร์ทเนอร์จากบริษัทชื่อดังในเมืองไทยนะครับโดยรางวัลเนี่ยจะเป็นทุนหรือว่าของรางวัลมูลค่าเทียบเท่า 30,000 บาททั้งหมดนะครับที่มีแจกในสาขา Generation Award เนี่ยมีมากถึง 300,000 บาทเลยเผื่อคิดไม่ออกนะมีไอเดียของเบียงก่อนมาอ่านให้ฟัง เป็นไอเดียที่ได้รับคัดเลือก อันนี้คือไอเดียที่ผ่านเข้ารอบเอา Generation Award อย่างเดียวก่อนแล้วกันนะไอเดียที่ 1 ชื่อว่า Wash Machine ตู้เสื้อผ้าซักผ้าอัตโนมัติ เฮ้ยเจ๋งนะเว้ย ก็คงอารมณ์แบบว่าเราถอดเสื้อเสร็จปุ๊บเราใส่ตู้แล้วตู้นั้นอ่ะมันก็ทำอะไรไม่รู้แหละออกไปทีมันสะอาดแล้วอ่ะ รู้สึกเหมือนแบบกำลังจะอยู่ในหนังไซไฟอะไรทุกอย่าง สมาร์ทบินที่ใช้ AI แยกวัสดุเชื่อมแอปแยกขยะแลกแต้ม เฮ้ยเจ๋ง ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นนวัตกรรมที่มันอาศัยนวัตกรรมอื่นๆอีกเยอะเลยที่มันยังไม่มีณปัจจุบันอ่ะเข้าใจไหมมันเป็นนวัตกรรมที่แบบต้องเกิน2 ขั้นขึ้นไปแล้วอ่ะต้องเอามาต่อยอดอีกทีหนึ่งใช้คลื่นเสียงผลักน้ำฝน นายูซีมีผักน้ำฝนนี่คือฝนไม่ตกเลยเหรอ ไปเดินเล่นสวนสาธารณะแล้วฝนตก เปิดคลื่นเสียงชื่อ คือแบบเป็นร่มที่แบบคนเราสามารถใช้ลำโพงเป็นร่มได้เราอ่ะอย่างนั้นเลยใช่ไหมตะเกียบวัดอุณหภูมิ เฮ้ย100 องศาไม่ได้ยังกินไม่ได้ เขาเคยสงสัยไหมครับว่ากินบะหมี่อุณหภูมิเท่าไหร่อร่อยที่สุด มันมีประโยชน์สำหรับการทำคลิปยอมรับนอกจากนั้นนะ ได้รางวัลด้วย เฮ้ยต่อไปนะครับเป็นตัวอย่างจาก disruptive challenge disruptive นี่คือมีแนวคิดเอาไปพัฒนาให้มันเกิดขึ้นจริงได้ เชียงใหม่มีฝุ่นที่ 1 ในโลกถ้าแก้ที่นี่ได้ก็แก้ทั้งโลกได้ดูทรงแล้วน่าจะเป็น R&D นะน่าจะแบบรับเงินไปเพื่อเอาไป R&D ต่อว่าจะแก้ยังไงจักรยานยนต์ที่ขับบนน้ำได้เมื่อน้ำท่วม เหมือนผมเคยเห็นนะในไทยนี่แหละแต่เป็นจักรยานไม่ยนต์อะจักรยานปกติอะ คอนเซ็ปต์ของเขาคือแบบมันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ดีไซน์ไว้วิ่งปกติ แต่น้ำท่วมเมื่อไหร่ปุ๊บมันลอยแล้วก็มันลอยได้ คือวิ่งบนน้ำก็ได้วิ่งบนบกก็ได้ น่าจะประมาณนั้นนะ สมมติแบบขับลงชายหาดลงทะเลก็ เอางี้ ขับได้ ผมว่าไม่รู้คุณไปรีเสิร์ชต่อได้นะว่าเขาทำถึงไหนแล้ว คือด้วยความที่มันส่งแบบสัญชาติไหนก็ได้ จากประเทศไหนก็ได้เพศไหนก็ได้อายุเท่าไหร่ก็ได้ เวลาเขาจะคัดเลือกว่าใครจะผ่านเข้ารอบเนี่ยเขาจะคัดเลือกโดยการที่เอาข้อมูลทั้งหมดอะไปแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วให้กรรมการคนญี่ปุ่นอะตรวจ โดยที่ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมาจากไหนคือเป็น blind pick อะ จะได้อยู่ที่ไอเดียจริงๆไม่อยู่ที่ภาษา ใช่ ใครที่อยากจะสมัครโครงการนี้นะครับต้องรีบนิดนึงนะครับเพราะว่าโครงการนี้ปิดรับสมัครวันที่2 สิงหาคมเวลา 4 โมงเย็นนะครับใครที่สนใจก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับมา พี่ลองส่งบ้างไหม
งั้นผมเอาส่งเครื่องกินตนเนี่ย มีรูปอะไรไหม ผมมี อันนี้เป็นด้วยความที่เราอยู่ในยุคโควิดนะฮะ ครับ เวลาเราจะไปร้านอาหารอะไรเงี้ย อืม ผมไม่รู้เดี๋ยวนี้แม่งจะเปิดหรือจะปิด แต่ตอนนั้นที่ผมไปมันเปิด แต่เวลาเปิดเนี่ยมันก็จะมีกากบาทขีดไว้ใช่ไหมว่า ตรงนี้นั่งได้นะ ตรงนี้ต้องเว้นนะอะไร อืม เงี้ย อืม แล้วผมก็ไปเจอโต๊ะหนึ่งที่แต่วันนั้นผมบังเอิญไปนั่งพอดี ฮะ ห้ามนั่งซ้ายแต่ห้ามใช้โต๊ะทางขวา ก็เลยนั่งข้างซ้าย แล้วก็กินด้านขวา ผมว่ามีคนอย่างคุณสักครึ่งประเทศอ่ะ ชาติเจริญมากเลย เจริญขึ้นเลย เจริญไปไหนไม่รู้เลยเนี่ย จบแล้วครับกับบอสถ่ายไหล EP 2 เจอกันครั้งต่อไปเมื่อเรามีรูปน่าสนใจมากพอครับ บ๊ายบาย นี่เดี๋ยวเอาข้าวโพดไปโชว์คนดูก่อนว่าเรากินกันไปถึงไหนแล้ว ได้ของผมอร่อยเว้ยจริงๆของผมโอเคอะ เฮ้ยผมโหปกติไม่กินข้าวโพดนะเนี่ย ทำไมอ่ะ ไม่รู้แบบไม่มีโอกาสได้กินอะไรเงี้ย อืม พอๆกันเนาะพอๆกัน พอๆกัน แล้วเจอกัน